ลิปนี้พาเดินทางท่องเที่ยวค่ะพาไปชมน้ำตกนะคะ เส้นทางตรงนี้นะคะก็สวยงามบรรยากาศก็ครึ้มๆแบบนี้ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะมาชมกันเลยค่ะ